2 3ตั้งนับด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเลยแล้วนะคะแพทย์ที่จะไม่ต้องเห็นถือโทรศัพท์เพราะว่าก็เลยขอเสียงอยู่เนาะอันนี้รู้ไหมดอกอะไรดอกแก้วนะคะวันนี้พอดีพาน้องหมาไปเดินเล่นนะคะที่จริงไม่เดินเล่นหรอกเป็นถึงเวลาเขาต้องฉี่ต้องนะคะต้องขี้ว่าง่ายๆเลยที่นี่หมาขี้หมาเยี่ยวก็ต้องเก็บนะคะมันไม่เหมือนบ้านเราขี้เลี่ยราดอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นดอกแก้วมาคิดถึงบ้านเลยคิดถึงที่หน้าบ้านสารคามนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากก็พอดีเมื่อวานทำสีผมใช่ไหมมาอวดสีผมนิดนึงจะมารีวิวสีผมไม่ได้เกี่ยวกับอะไรงานเรือเลยรีวิวสีผมไปด้วยแล้วก็ดู พูดเรื่องเรือไปด้วยแล้วกันนะแบบ multitask มากเลย multitask แปลว่าอะไรmultitask แปลว่าคุณทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะก็คืองานในงานเรือน่ะใครก็ตามน้องๆหรือใครที่ไปทำงานเรือต้อง multitask นะคะคือทำหลายๆอย่างแต่ก่อนเนี่ยสกิล multitask ของแต้มดีมากตอนนี้ทำงานเรือแต่พอเริ่มแก่ลาออกมาแล้วเริ่ม multitask ไม่ได้แล้วสมองเริ่มไปแล้วเบลอนะคะแล้วกันทำสีซื้อสีนี้มาจากเมืองไทยเรานะคะก็เลยต้องรีวิวนิดนึงนะใจจริงอ่ะอยากได้เป็นสีเทาแบบนี้แต่เขาบอกว่าถ้าสีเทาน่ะมันต้องผสมกับสีน้ำเงินสีม่วงอะไรด้วยนี่แหละแต่มันก็เลยผสมให้ทั้งสองสีเลยกัดก่อน bleach นะคะภาษาอังกฤษก็คือdye แบบประมาณคือต้อง bleach มันก่อนนะต้องฟอกก่อนฟอกแล้วก็ตั้งแต่ฟอกรอบแรกที่ทำคลิปเมื่อวานแล้วมันไม่นั่นแหละคลิปที่แล้วอ่ะมันไม่พอผมดำมากก็เลยไปเอามาอีกรอบหนึ่งไปซื้อของ L'Oreal มาแต่มันก็ออกมาแดงนะแต่ปรากฏว่าพอเรามาผสมสีเราไม่ใช่ช่างทำผมเนาะพอมาทำสีแล้วมาผสมเนี้ยของอะไรเนี่ยครูเซตแล้วก็ไบโอแมนอะไรเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แต่ถามว่าผมเสียไหมผมเสียนะคะแต่ว่าเราต้องนิดนึงต้องบำรุงมันจะมีซื้อแชมพูWrinkle Boy Wrinkleซื้อแชมพูที่แบบสระแบบไม่ให้ผมเสียแล้วก็ครีมนวดซึ่งเป็นของตัวนี้ไบโออะไรอีกนั่นแหละอะไรเนี่ยที่อยากทำเนี่ยเพราะว่าอยากรีวิวนะคะจะเปิดช่องรีวิวเป็นภาษาอังกฤษด้วยแบบแม่บ้านน่ะอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันก็นะอยู่เบื่อแล้วก็จัดผมนี่เดียวคลิปนี้แหละอันนี้คลิปหนีบผ้าหนีบของนะคะมันหนีบผมเลยแหละไม่ซนแหละโอเคดูดีขึ้นมาหน่อยถ้าปล่อยลงก็จะเป็นแบบเซ็กซี่ถ้าดูปล่อยแบบนี้ก็แน่หน่อยแต่ข้างๆต้องไปทริมนิดนึงจะอะไรมากมายกับทรงผมเนี่ยคือแต่เป็นคนที่รักผมสั้นมากเลยแต่ก่อนทำงานบนเรือเนี่ยทำงานบนเรือแล้วผมมันจะไว้ผมยาวคอนแทคแรกคอนแทคที่2แล้วมันร้อนแล้วมันไม่มีเวลาน่ะแล้วไม่มีเวลาแล้วมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรผมก็ร่วงสเตรสแล้วเวลาสเตรสคือมันเครียดอะแล้วมันต้องรวดผมใช่ไหมเวลาทำงานเรือมันก็ต้องรวดผมแล้วผมแต่มันผมแบบผมยักโศกอะแล้วรวบแล้วมันก็แบบต้องตึงแล้วปวดหัวอะไรเงี้ยผมก็ร่วงแล้วไดกว่าจะเสร็จทำงานเรือมันต้องไวเวลานอนก็แทบจะแบบเหนื่อยอะคือแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยตัดสั้นมันซะเลยก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยตัดสั้นมาตลอดนะคะพอตัดมาตลอดมันก็เป็นแบบนี้แหละก็เริ่มแบบสกิลความบ้าเพิ่มขึ้นนะคะอายุเพิ่มขึ้นก็ต้องใช้สกิลความบ้าเพิ่มขึ้นนิดนึงมีความเป็นตัวของตัวเองไม่ค่อยชอบเหมือนใครนะฮะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเกิดมาเรากว่าจะออกจากสเปิร์มของคุณพ่อมาสู่ไข่ของคุณแม่เนี่ยกว่าจะมาเป็นเราได้เนี่ยแบบโอกาสมันน้อยมากเราก็ยังไม่เหมือนใครเลยไม่อยากเหมือนใครนะชื่อก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ทำตัวไม่อยากเหมือนใครพอมีใครทำอะไรเหมือนปุ๊บเราจะเริ่มแบบห่างตัวออก
หมายถึงว่าจะเพลงจะไม่ชอบอะไม่เหมือนเขาอะไรเงี้ยโอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรคิดคอนเทนต์อยู่แต่ว่ากำลังจะทำนะคะมันต้องใช้เวลาสคริปต์ทำตอนนี้จะเริ่มทำสคริปต์นิดนึงพอทำสคริปต์แล้วจะต้องดัดจริตทำไมต้องพูดดัดจริตคืออยากจะให้น้องๆเข้ามาช่องนี้แล้วอยากได้ภาษาไปด้วยอย่างเงี้ยก็เลยจะเพิ่มแบบไอเดียภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนิดนึงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคิดไม่ออกนะมันต้องทำสคริปต์แล้วก็อยากให้คอนเทนต์มันมีนั้นมากกว่านี้แต่ว่าวันนี้ก็แต่อยากฝึกตัวเองให้มีวินัยก็เลยต้องทำคลิปทุกวันวันนี้ก็เลยทำคลิปแค่นี้พอดีทำสีผมแล้วก็ยังไงนะคะก็ถ้าชอบนะก็กดหัวใจกดไลค์อย่าลืม subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะก็จะมีอะไรมารีวิวสไตล์ตามภาษาแบบนี้แหละภาษาแม่บ้านแล้วก็จะทำเป็นรีวิวเป็นภาษาอังกฤษด้วยจะได้ฝึกภาษาอังกฤษตัวเองมาด้วยนะคะไม่มีอะไรโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า I wish I would know 10 years ago or I wish I would know before I would even go work on a ship ก็คือสิ่งที่ฉันหวังว่าควรจะรู้ว่าแปลเป็นไทยยากจังควรจะรู้ก่อนที่จะไปทำงานเรือนะคะจะทำเป็นลักษณะแล้วยังไงก็ติดตามกันนะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงใกล้ๆกันนะตรงไหนก็ไม่รู้กดใกล้ๆกันแล้วกดติดตามนะคะใครที่ดูอยู่ทางFacebook ก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะไปแล้วเจอกันสิยาขอให้ทุกคนเป็นวันขอให้วัน have a great day เป็นวันที่ดีแล้วกันที่ยอดเยี่ยมแล้วกันนะคะไปแล้วค่ะบายสวัสดีค่ะ